เรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยมักจะมีเสน่ห์ที่คาดเดาไม่ได้ซ่อนอยู่เสมอเหมือนกับเรื่องราวของสองนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวชาวต่างชาติคู่นี้เคทลี่และแดนนี่ที่ตัดสินใจกดเรียกใช้บริการรถโดยสารผ่านแอปพลิเคชัน Grab เพื่อเดินทางจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นคำเตือนที่ทำให้หลายคนต้องหยุดฟังเมื่อพวกเขาเปิดหัวเรื่องด้วยประโยคที่ชวนให้ระทึกว่าให้ระวังตัวให้ดีเมื่อคุณจอง Grab ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนกำลังจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหรือเรื่องราวร้ายแรงบางอย่างขึ้นแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับกลายเป็นหักมุมที่งดงามที่สุดและเป็นเครื่องยืนยันถึงมิตรภาพที่ไร้พรมแดนของคนไทยที่ทำเอาชาวต่างชาติต้องประทับใจไม่รู้ลืมเมื่อรถเคลื่อนตัวมาถึงจุดหมายปลายทางในตัวเมืองอยุธยาเพื่อให้ทั้งคู่ได้เดินสำรวจโบราณสถานและซึมซับบรรยากาศความขลังของเมืองเก่าคนขับรถผู้แสนสุภาพก็ได้เสนอตัวว่าหากพวกเขาเที่ยวเสร็จแล้วและต้องการเดินทางกลับกรุงเทพเขายินดีที่จะรอรับกลับไปด้วยซึ่งเคทลี่และแดนนี่ก็ตกลงตามข้อเสนอนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นทั้งสองพร้อมที่จะเดินทางกลับจึงส่งข้อความแจ้งคนขับทันทีที่ประตูรถเปิดออกสิ่งแรกที่สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาไม่ใช่สภาพรถหรือแอร์ที่เย็นฉ่ำแต่เป็นถุงขนมหวานกองโตที่วางรออยู่ที่เบาะหลังพี่คนขับรถผู้น่ารักคนนี้ได้ใช้เวลาว่างระหว่างรอแอบไปตระเวนซื้อขนมขึ้นชื่อของอยุธยามาเตรียมไว้ต้อนรับพวกเขาโดยเฉพาะนี่คือสัญญาณแรกที่บอกว่าการเดินทางขากลับครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การนั่งรถกลับที่พักธรรมดาอีกต่อไปความประทับใจยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อคนขับรถเอ่ยปากถามด้วยความเกรงใจว่าจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอพาพวกคุณไปแวะร้านสตรีทฟู้ดท้องถิ่นสักหน่อยแน่นอนว่าเคทลี่และแดนนี่ตอบตกลงทันทีด้วยความตื่นเต้นโดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะถูกพาไปเปิดประสบการณ์รสชาติระดับมิชลินร้านแรกที่รถมาจอดเทียบท่าคือร้านหมูสะเต๊ะชื่อดังที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินไกด์ทันทีที่ได้ที่นั่งคนขับรถผู้ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีก็จัดการสั่งอาหารทุกอย่างในเมนูมาให้พวกเขาลองชิมรวมถึงสิ่งที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่มักจะใส่หน้าหนีอย่างไส้และตับย่างแต่ด้วยความเชื่อใจทั้งสองจึงลองเปิดใจชิมดูและผลลัพธ์ที่ได้คือความอร่อยที่เกินความคาดหมายรสชาติที่หมักเข้าเนื้อบวกกับกลิ่นหอมจากการย่างเตาถ่านทำให้อวัยวะภายในที่พวกเขากลัวกลายเป็นเมนูจานโปรดในพริบตาโดยเฉพาะเมื่อจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วสูตรเด็ดที่เคทลี่ถึงกับออกปากว่าอร่อยจนยอมตายได้ระหว่างที่เพลิดเพลินกับของคาวเคทลี่อดใจไม่ไหวที่จะหยิบขนมหวานที่คนขับรถซื้อให้ที่เบาะหลังออกมาลองชิมมันคือโรตีสายไหมขนมหวานสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอยุธยาแป้งโรตีสีเขียวใบเตยที่นุ่มหนึบห่อหุ้มเส้นน้ำตาลไหมสีหวานละมุนกลายเป็นรสชาติที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากมื้อหนักความน่ารักของบรรยากาศในร้านยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อเจ้าของร้านหมูสะเต๊ะเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับพวกเขาเพื่อนำไปติดผนังร้านเป็นโมเมนต์เล็กๆที่แสดงถึงความเป็นกันเองของคนไทยก่อนที่คนขับรถจะถามคำถามสำคัญอีกครั้งว่าขอพาไปอีกที่หนึ่งได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าคำตอบคือไปเลยเส้นทางต่อไปเริ่มออกห่างจากจุดท่องเที่ยวหลักเข้าสู่เส้นทางที่ดูเป็นท้องถิ่นมากขึ้นเรื่อยๆคนขับเล่าให้ฟังว่านี่คือร้านที่เขามากินตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นร้านแห่งความทรงจำที่เขาอยากแบ่งปันภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือเพิงขายของเล็กๆริมทางที่มีหญิงคนหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการทอดบางสิ่งในกระทะน้ำมันเดือดๆนั่นคือร้านเต้าหู้ทอดที่คนขับการันตีด้วยความมั่นใจว่าไม่มีใครทอดเต้าหู้ได้เหมือนป้าคนนี้แม้แต่ในกรุงเทพก็หาแบบนี้ไม่ได้ทั้งสองยืนดูวิธีการทำอย่างเพลิดเพลินตั้งแต่การทอดจนเหลืองกรอบไปจนถึงการปรุงน้ำจิ้มรสเด็ดและเมื่อได้ลองชิมความกรุบกรอบของเต้าหู้ที่แทบจะไม่เหมือนรสสัมผัสของเต้าหู้เดิมๆผสมผสานกับน้ำจิ้มรสจัดจ้านมันคือความอร่อยที่อธิบายเป็นคำพูดได้ยากแต่มันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่อร่อยที่สุดที่พวกเขาได้กินในทริปนี้รวมถึงทอดมันข้าวโพดและถั่วที่กรอบสนั่นเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้ความคลั่งไคล้ในรสชาตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับนักท่องเที่ยวเพราะคนขับรถเองก็จัดหนักสั่งกลับบ้านไปฝากครอบครัวถึง8ถุงใหญ่เลยทีเดียวเป็นภาพที่น่ารักและยืนยันความอร่อยได้เป็นอย่างดีสิ่งที่พิเศษที่สุดในมื้อนี้คือการที่คนขับรถอนุญาตให้พวกเขานั่งกินของทอดร้อนๆเหล่านี้บนรถระหว่างเดินทางซึ่งปกติแล้วเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับบริการรถสาธารณะแต่ด้วยความใจดีและความอยากให้เคทลี่และแดนนี่ได้กินตอนที่มันยังร้อนและอร่อยที่สุดเขาจึงไม่ถือสาเรื่องกลิ่นหรือความเลอะเทอะเลยแม้แต่น้อยความเกรงใจและความซาบซึ้งใจล้นในอกของนักท่องเที่ยวทั้งสองพวกเขารู้สึกขอบคุณที่คนขับรถคนนี้ไม่ได้มองพวกเขาแค่เป็นลูกค้าแต่ดูแลเหมือนลูกหลานหรือเพื่อนสนิทที่มาเยี่ยมบ้าน
เมื่อคิดว่าการทัวร์กินแหลกจะจบลงแล้วรถก็เลี้ยวจอดอีกครั้งที่ร้านผลไม้เฉพาะทางเป็นร้านที่ขายฝรั่งแช่น้ำบ๊วยซึ่งคนขับบอกว่าเป็นของดีที่หาทานได้เฉพาะในอยุธยาเท่านั้นหลังจากได้ชิมรสชาติความกรอบสดชื่นของผลไม้ที่ผสานกับความเค็มหอมของน้ำบ๊วยเคทลี่และแดนนี่ก็ไม่รีรอที่จะซื้อกลับบ้านรสชาตินั้นยังคงติดตรึงใจจนเคทลี่บอกว่าเธอยังคงน้ำลายสอทุกครั้งที่นึกถึงและเพื่อเป็นการปิดท้ายวันที่สมบูรณ์แบบคนขับรถได้พาไปแวะจุดสุดท้ายคือวัดสวยริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศยามเย็นที่เงียบสงบและงดงามทำให้ภาพจำของอยุธยาในใจพวกเขาไม่ได้มีแต่ซากหรือวัดวาอารามเท่านั้นแต่เต็มไปด้วยรสชาติและชีวิตชีวาขากลับกรุงเทพเสียงเพลงของโอลิเวียดีนดังคลอเบาๆไปตลอดทางท่ามกลางถุงอาหารและขนมมากมายที่วางอยู่รอบตัววันที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นเพียงวันธรรมดาของการเดินดูวัดเก่าๆกลับกลายเป็นวันเดินทางท่องเที่ยวที่ประทับใจที่สุดวันหนึ่งในชีวิตไม่ใช่เพราะความสวยงามของสถานที่เพียงอย่างเดียวแต่เพราะหัวใจของคนขับรถ Grab ผู้ทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมพาพวกเขาไปสัมผัสแก่นแท้ของวิถีชีวิตไทยทั้งอาหารรสเลิศมิตรภาพที่อบอุ่นและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ไม่มีขายในแพ็กเกจทัวร์ใดๆเลยนี่คือเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยคำเตือนให้ระวังแต่จบลงด้วยความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทันทีที่เรื่องราวการเดินทางสุดพิเศษนี้จบลงพื้นที่ในส่วนของความคิดเห็นก็แทบจะถล่มทลายไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเริ่มต้นจากความรู้สึกโล่งอกปนขบขันเพราะตอนแรกหลายคนสารภาพตรงกันว่าหัวข้อเรื่องทำเอาใจหายนึกว่าจะเป็นเรื่องราวดราม่าการโกงค่าโดยสารหรือพาไปปล่อยทิ้งกลางทางเหมือนที่เคยเป็นข่าวแต่พอดูจบกลับกลายเป็นน้ำตาซึมให้กับความน่ารักและหัวใจบริการของพี่คนขับ Grab ท่านนี้แทนคอมเมนต์จากชาวต่างชาติจำนวนมากต่างพากันตั้งคำถามด้วยความทึ่งว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงหรือเพราะในวัฒนธรรมตะวันตกแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนขับรถจ้างจะมาดูแลเทคแคร์ลูกค้าประหนึ่งญาติมิตรขนาดนี้แถมยังควักเงินซื้อขนมให้ทานอีกด้วยบางคนถึงกับเปรียบเปรยว่านี่คือบริการระดับ First Class ที่หาไม่ได้แม้แต่ในรถลิมูซีนหรูการกระทำของคนขับรถทำให้ชาวต่างชาติหลายคนที่ลังเลเรื่องการมาเที่ยวไทยตัดสินใจกดจองตั๋วเครื่องบินทันทีเพราะอยากเจอประสบการณ์แสนอบอุ่นแบบนี้บ้างในขณะเดียวกันฝั่งคนไทยเองต่างก็พากันเข้ามาชื่นชมพี่คนขับ Grab ว่าคือทูตการท่องเที่ยวตัวจริงที่ไม่ต้องรอการแต่งตั้งจากหน่วยงานใดการพาชาวต่างชาติไปซอกแซกกินร้านลับสมัยเด็กคือการเปิดประตูสู่ local experience ที่แท้จริงที่หาไม่ได้จากไกด์บุ๊กเล่มไหนยิ่งช็อตที่อนุญาตให้กินของทอดร้อนๆและโรตีสายไหมในรถได้นั้นทำเอาคนไทยหลายคนต้องคารวะด้วยใจจริงเพราะรู้ดีว่าปกติคนรักรถจะห่วงเรื่องกลิ่นและเศษขนมมากขนาดไหนแสดงว่าพี่เขาใจกว้างดั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆนอกจากนี้เหล่านักชิมเจ้าถิ่นยังเข้ามาช่วยยืนยันความอร่อยของโรตีสายไหมอยุธยาและเต้าหู้ทอดร้านป้าว่าเป็นของดีระดับตำนานที่ใครไปก็ต้องกินการที่ฝรั่งเปิดใจกินเครื่องในหมูสะเต๊ะและชื่นชมฝรั่งแช่บ๊วยได้ถือว่าสอบผ่านความเป็นไทยขั้นสูงเรื่องราวนี้ไม่ได้แค่ทำให้เห็นน้ำใจคนไทยแต่ยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนและสร้างภาพลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารที่ทรงพลังและจริงใจที่สุดจนหลายคนแซวทิ้งท้ายว่างานนี้พี่ Grab น่าจะได้ทิปหนักกว่าค่ารถแน่นอนเพราะสิ่งที่เขามอบให้มันประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลย